สวัสดีค่ะตอนที่2ของ4พี่สาว Around Oz วันนี้เราจะพาคุณเดินทางออกจากเมืองเมลเบิร์นไปทางฝั่งตะวันออกของเมืองนะคะไปพบปะกับบรรดาสัตว์น้อยใหญ่สุดน่ารักของทวีปออสเตรเลียที่เขามีถิ่นที่อยู่เฉพาะตรงนี้เลยด้วยนะแล้วก็ไฮไลท์ก็คือตอนเย็นจะพาไปดูขบวนพาเหรดนกเพนกวินกลับจากทะเลมาเข้าบ้านของพวกเขากันที่ฟิลิปไอแลนด์ค่ะตามมาเลยค่ะออกกันแต่เช้านี่หน้าร้านลูนครัวซองวันอาทิตย์นะวันนี้เขาจะร้านหลายร้านปิดแล้วก็หลายร้านก็เปิดสายหน่อยลูนนี่เปิด 8 โมงค่ะเดี๋ยวเราเช้าเราไปหากาแฟเบเกิลทานกันก่อนที่อีกร้านหนึ่งเดินไป10 นาทีจากที่พักเมนูเบเกิลเขามีให้เลือกเยอะมากนะคะอันนี้ถ่ายมาให้หน้าเดียวจริงๆมีอีกหน้าหนึ่งนะแล้วเราก็สั่งอีกหน้าหนึ่งด้วยนะคะเป็นมิโซะชมิกซึ่งเป็นมิโซะทูน่าแล้วก็มีวาซาบิพีซอสคิวพีอะไรอย่างงี้นะแล้วก็อีก1ชิ้นเป็นยากิซึ่งเป็นไก่ย่างเทริยากิค่ะไส้เขาแน่นมากๆเลยนะเบเกิลแต่ละอันเดินต่อไปร้านCommon Place Coffee Brewer นะคะคืออันนี้เป็นร้านที่เปิดวันอาทิตย์ มันจะมีไม่เยอะเปิดทุกวัน365 วันหลังจากไปกินมาหลายวันนะคะสรุปได้ว่ากาแฟที่เมลเบิร์นเนี่ยดีแทบทุกร้านเลยนะไม่ต้องเป็นร้านกาแฟก็ยังดีแล้วก็ดีที่สุดในหลายๆเมืองที่ไปทั้งทริปเลยค่ะกาแฟไม่แพงมากก็โอเคจริงราคาเท่าไทยเลยค่ะ3 เหรียญกว่าในหูเบเกิล10ดีมากโอ้ยมีห่อให้ด้วยแบ่งไว้ให้ด้วยเดินกลับมาหน้าร้านลูนครัวซองเห็นว่ามีคนรอคิวแล้วนะคะอีกประมาณ15 นาทีร้านจะเปิดก็เลยนั่งกินเบเกิลรอเข้าคิวไปด้วยเลยค่ะคนมารอคิวกันตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะคะอันนี้อีก5 นาทีร้านจะเปิดร้านลูนเนี่ยเป็นร้านที่ดังมากๆของเมืองเมลเบิร์นนะคะนิวยอร์กไทม์เคยยกให้เป็น1ในครัวซองที่ดีที่สุดในโลกมาแล้วด้วยสาขานี้ที่เรามาเนี่ยเป็นสาขาใหม่ล่าสุดของเขาในเมืองเมลเบิร์นค่ะone plain croissant and one almond croissant take away ความน่าสนใจของร้านนี้ไม่ใช่แค่ว่าครัวซองเขาดีนะคะเจ้าของร้านเคยเป็นวิศวกรสาวแอโรไดนามิกให้กับทีมฟอร์มูล่าวันในอังกฤษมาก่อนโอ้โหเท่สุดๆอันนี้เพลนครัวซองนะคะจับผิวข้างนอกโอ้กรอบมากเลยหอมด้วยอุ่นๆน่าจะดีเลยนี่อัลมอนด์ครัวซองน่ากินมากอัลมอนด์เยอะมากยังอิ่มจากเบเกิลกันอยู่เดี๋ยวครัวซองเก็บไว้เป็นเสบียงสำรองในรถแล้วกันนะคะวันนี้เราเริ่มรถทริปกันอย่างเป็นทางการเราจะขับรถไปทางตะวันออกของเมืองเมลเบิร์นนะคะจุดหมายแรกของเราก็คือไบรตันบีชค่ะมีที่จอดป้าย 4P แปลว่าจอดได้4 ชั่วโมงแต่ต้องเสียตังค์นะคะวิธีดูว่าจะต้องจ่ายเงินค่าจอดหรือเปล่าก็คือใต้คำว่า 4P ตะกี้มีคำว่ามิเตอร์อยู่นะคะมีคำว่ามิเตอร์ต้องจ่ายเงินนะมาถึงแตะหน้าจอใส่ทะเบียนนะคะเขาจะดูได้ไงว่าเราจะอยู่นานอ๋อนี่ว่าจะจอดนานเท่าไหร่เราจอดชั่วโมงเดียวพอนี่คิดเป็นนาทีเลยนะเนี่ยเราจอดชั่วโมง40ไหมหรือว่า ไม่เพราะว่า9 โมงครึ่งเราต้องออกตอนนี้9 โมง 10
โอเคครึ่งชั่วโมง 3.5 แป๊บนึงนะคะ แล้วก็ next โอเคแท็บการ์ดโอเคค่ะออกได้ของที่นี่ไม่มีปริ้นตั๋วออกมาว่าเราจ่ายแล้วนะคะถ้าที่ไหนมีปริ้นตั๋วออกมาเพื่อนๆมักจะต้องเอาตั๋วไปวางหน้ากระจกรถยนต์เพื่อให้คนตรวจตั๋วเขามองเห็นนะบ้านไม้สีริมหาดเนี่ยเขาเรียกว่า bathing box ค่ะสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่19นะเดิมทีใช้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของคนที่มาเล่นน้ำทะเลแถวนี้ค่ะและแต่ละหลังเนี่ยก็มีเจ้าของแยกกันไปนะคะคือต้องซื้อขายกันนะราคาตอนนี้เนี่ยบางหลังเกิน 300,000 ออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะคือมากกว่า7 ล้านบาทไม่น่าเชื่อเลยนะว่าบ้านที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟเหล่านี้จะเป็นของที่ขายกันแพงได้ขนาดนี้เลยส่วนเราชาวนักท่องเที่ยวก็มาจ่ายเงินค่าจอดรถ80 กว่าบาทแล้วก็ถ่ายรูปกับบ้านฟรีค่ะตรงนี้มีห้องน้ำนะคะ Brighton Life Saving Club สมาคมผู้ใช้ชีวิตชมรมผู้ช่วยชีวิตนอกจากถ่ายรูปฟรีห้องน้ำก็ฟรีค่ะเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางกันต่อได้ก็ตะกี้ที่ Brighton Beach เขาปรับจริงจังมากใช่ไหมคะใช่มีพนักงาน2 คนพนักงาน2 คนคอยถ่ายรูปรถที่ไม่ได้จ่ายเงินหรือจอดเกินเวลาเพื่อนๆห้ามลืมจ่ายค่าจอดรถเลยนะคะแล้วว่าถ้าโดนค่าปรับนี่น่าจะเป็น1,000 บาทอะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะจุดหมายต่อไปคือ Mullit Sanctuary เขาเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของออสเตรเลียค่ะถึงแม้เขาจะเป็นเอกชนนะแต่ว่าจุดมุ่งหมายของเขาก็อยากจะนำเงินไปช่วยอนุรักษ์สัตว์ก็ดูเป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนับสนุนนะคะเพื่อนๆและสำหรับใครที่ไม่ได้ขับรถมาเองเหมือนเราเนี่ยจริงๆที่นี่ก็มักจะเป็นส่วนหนึ่งของ one day trip นะคะสำหรับทัวร์ที่ออกจากเมลเบิร์นมาที่ Mullit Sanctuary แล้วก็ไปดูนกเพนกวินตอนเย็นเงี้ยเพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามพวกเว็บที่เป็นขายทัวร์ทั่วไปนะคะตั๋วผู้ใหญ่37 ออสเตรเลียนดอลลาร์ค่ะแล้วก็มีเดี๋ยวว่าจะซื้ออาหารวาลาบี้3 เหรียญพอเราซื้ออาหารแล้วเขาก็บอกว่าอาหารอันนี้เนี่ยค่ะพยายามอย่าให้นกให้เป็ดนะคะที่นี่เนี่ยเขาจะมีช่วงที่เรียกว่าเป็น Keeper Talks ก็คือเป็นผู้ดูแลสัตว์เนี่ยมาเล่าเรื่องสัตว์ชนิดนั้นๆให้เราฟังตรงที่กรงเขาอะนะคะเรามาพอดีเวลาที่เป็น Koala Keeper Talks นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่กรงโคอาล่าก่อนและสัตว์ตัวแรกที่เราเจอคือนกอีมูค่ะเขาเป็นสัตว์ที่โดนเลือกมาอยู่บนตราแผ่นดินของออสเตรเลียด้วยนะคู่กับจิงโจ้เพราะว่าทั้งอีมูและจิงโจ้เป็นสัตว์ที่แทบจะเดินถอยหลังไม่ได้เลยถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศนี้จะเดินไปข้างหน้าไม่ถอยหลังค่ะอาหารเธอนะเขาห้ามให้อาหารเธอไม่ต้องมารอเดี๋ยวรอวาลาบี้ก่อนแล้วเราค่อยแบ่งกันโอเคไหมโดนดิสแทรกไปโดยหมูนกเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราไปหาโคอาล่ากันต่อโคอาล่า Keeper Talk นี่มาเร็วเห็นแต่ Keeper ยังมองไม่เห็นโคอาล่าเลยค่ะเพื่อนๆหาเจอไหมว่าเขาซ่อนตัวกันอยู่ตรงไหนเดินอ้อมมาดูหลังพุ่มยูคาลิปตัสแล้วเราก็เจอเขาค่ะโชคดีมากๆที่เขาตื่นอยู่นะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาหลับวันละ20 ชั่วโมงเราเป็น4 ใน 20 ชั่วโมงที่เขาตื่นและกำลังกินใบยูคาอย่างอร่อยแล้วก็โคอาล่าเนี่ยที่เขานอนเยอะเนี่ยเพราะว่าเขาสงวนพลังงานไว้สำหรับย่อยอาหารเนี่ยแหละค่ะโคอาล่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่หมีนะคะเขาเป็นมาซูเปียวคือสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนั่นเองปกติแล้วลูกของเขาเนี่ยตอนเกิดมาขนาดแค่2 เซนนะคะแล้วก็จะคลานเข้าไปอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องของแม่นอกจากกินนมแม่แล้วลูกโคอาล่ายังจะต้องกินอึของแม่ด้วยค่ะเพราะว่าแม่โคอาล่าต้องส่งต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ที่สามารถย่อยใบยูคาลิปตัสไปให้กับลูกของเขาด้วยบอกว่าเป็นนักช่างเลือกกิน800 ยูคาลิปตัสสปีชีส์แต่โคอาล่าเนี่ยกินแค่5-10 ชนิดที่ชอบเท่านั้น โอ้โห
อ๋อยูคาลิปตัสนี่มันมี800 สปีชีส์เลยนะ เราก็เพิ่งรู้ เดี๋ยวเรา move ต่อไปใกล้ๆนะคะ เป็นโชว์อารีนาซึ่ง 11 โมงเขาจะมีโชว์ Animal Training Session ค่ะ คำแนะนำเกี่ยวกับวอลลาบี้และแคนการูใช่ไหมคะ บอกว่าเขามีหูใหญ่นะ ไม่ต้องห้ามเสียงดังเขาไม่ชอบเสียงดัง แล้วก็สามารถจับตำแหน่งที่ให้จับได้ก็อย่าไปจับหัวเขาให้จับข้างๆคอตรงหลังไม่ชอบให้จับหัว จับตรงโซนนี้ได้ แล้วก็อย่าไปจับลูกที่อยู่ในกระเป๋าเขา So for the animals that we would like to bring out this morning, we've got their favourite snacks on hand so that we can give that to them to show them that they're doing a great job and to keep up the good work. คุณซูคีเปอร์เนี่ยค่ะเขาสอนให้เราฟังแล้วก็พูดถึงหลักการของการเทรนนิ่งสัตว์ที่นี่นะก็คือสัตว์ที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะมีความอิสระในความคิดเลยก็คือให้เขาใช้ชีวิตตามธรรมชาติแล้วเขาก็จะใช้สิ่งที่สัตว์ชอบอ่ะก็คืออาหารนั่นแหละอาหารที่ชอบมาเทรนนิ่งตัวสัตว์แล้วถ้าวันไหนสัตว์ไม่อยากโชว์ก็ไม่จำเป็นจะต้องออกมานะคะเรียกได้ว่าน้องๆเขามี work life balance ดีกว่าเราอีกค่ะน้องคนนี้เขาเป็นสุนัขดิงโก้นะคะเป็นสัตว์ป่าของออสเตรเลียนะถึงแม้ว่าจะหน้าตาเหมือนสุนัขบ้านของเราก็ตามน้องคนนี้เขาชอบกินพีนัทบัตเตอร์ค่ะสัตว์ที่นี่มี work life balance ดีนะคะถ้าไม่อยากออกเขาก็ไม่บังคับมันดูว่ามันอยากออกหรือเปล่าน้องคนนี้เขามีชื่อว่า Bushstone Curlew นะคะเป็นนกท้องถิ่นของออสเตรเลียเห็นขายาวๆแบบเนี้ยแต่ว่าเขาพรางตัวเก่งมากเพราะว่าสีของเขานะคะดูก็คล้ายท่อนไม้อยู่เห็นไหมคะแล้วเขาเป็นนกกลางคืนนะจริงๆแล้วเรามาปลุกน้องให้มาทำงานกลางวันเขาเลยมาแป๊บเดียวประมาณนาทีนึงแล้วกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายกลับเข้าบ้านอย่างเร็วบ๊ายบายไปว่าลาวีวอล์กเจอแต่นก อ้าวเจอตัวที่หนึ่งนี่ตัวที่หนึ่งวัลลาบีเป็นวัลลาบีเรียบร้อยแต่เป็ดเนี่ยอยู่กองหน้าเลยค่ะเป็ดพร้อมจู่โจมวัลลาบีไม่ออกมากินออกมาแล้ววัลลาบีในคำแนะนำของสวนสัตว์ก็คือเมื่อไหร่น้องหิวน้องจะออกมาเองนะคะอย่าไปบังคับน้องนั่นแหละตะกี้ลูกมันออกมาตรงนี้อ๋อโจยคัมมอนโจยมีอาหาร เบื่อ เฮ้ยออกมาแล้วเฮ้ยออกมาแล้วอุ้ยตัวเบลอแล้วนะเนี่ยลูกคำว่าโจอี้เนี่ยใช้เรียกลูกของสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจิงโจ้วัลลาบี้โคอาล่าวอมแบทแล้วตอนที่เขาเกิดน่ะเขาตัวเท่าเม็ดถั่วลิสงเท่านั้นเองนะคะตัวที่เราเห็นก็เลยถือว่าโตพอสมควรแล้วล่ะจิงโจ้กับวัลลาบี้นี่มีความใกล้เคียงกันมากเลยนะคะแต่ว่าจิงโจ้เนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าขาแล้วก็เท้าเนี่ยจะใหญ่แล้วก็แข็งแรงมากกว่ากระโดดได้เก่งกว่านั่นแหละและที่นี่เรายังได้พบกับน้องไวท์วัลลาบี้ด้วยค่ะจริงๆแล้วเราจะแพลนไปตามหาเขาที่เกาะทัสมาเนียบรูนีไอแลนด์นะคะเพราะว่าเป็นแหล่งที่พบน้องเนี่ยได้มากที่สุดเลยเขาเกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีนะคะทำให้ขนมีสีขาวแต่ถ้าสังเกตดีๆน้องคนนี้ไม่ถึงขั้นเป็นอัลบินิซึมนะคะเขาเป็นแค่ลูซิซึมเพราะว่าขนบางส่วนแล้วก็ตาเนี่ยยังมีสีดำอยู่มาแล้วเขาโดดมาหาเลยดูแย่งมือตะปบเนี่ยเอาเติมอาจารย์เติมมากันบ้างไหมคะโหเกี่ยวตัวนี้โหดร้ายเกี่ยวมือตะปบมือเลยค่ะจริงๆน้องใจดีนะคะไม่ต้องตกใจเขาแค่เอามือมาแตะมือเราเท่านั้นเอง
เกี่ยวเป็นแล้วเอามันไม่ค่อยชอบข้าวโพดดูดิมันเหลือข้าวโพดได้ด้วย เอาไหมปุ๊กมา อุ้ยมันไม่ชอบข้าวโพดในกล่องจะมีอาหารเม็ดสีน้ำตาลกับข้าวโพดน้องเลือกกินแต่อาหารเม็ดไม่กินข้าวโพดเลยค่ะหิวมากเนาะ ตัวสีขาวมันไม่ค่อยสู้ที่นี่ยังมีสัตว์อีกมากมายหลายชนิดเลยนะคะแต่ว่าเรามีเวลาค่อนข้างน้อยเราเดินไปดูตามแต่ละกรงอีกนิดหน่อยแล้วก็เตรียมตัวจะออกละแต่ก่อนจะออกขอแวะมาดูน้องโคอาล่าอีกสักทีหนึ่งค่ะและก็โชคดีนะคะน้องเขาออกมาจากพุ่มยูคาลิปตัสได้เห็นชัดๆเลยแถมลืมตาแป๋วต้องขอบคุณน้องนะคะที่ยังไม่ทันหลับแล้วก็มีแอคทิวิตี้โชว์เราสักเล็กน้อยก่อนที่จะบอกลากันให้น้องเขาไปนอนกลางวันดีกว่านะคะส่วนเราก็ไปหาอาหารกลางวันกันจริงๆที่นี่เขามีคาเฟ่ขายอาหารกลางวันด้วยนะแต่ว่าเราแพลนจะไปเมืองใกล้ๆกันขับไปสัก10 กว่านาทีเพื่อจะไปซื้ออาหารแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ในที่เดียวกันเลยจะได้ไปตุนเสบียงสำหรับมื้ออื่นๆที่เราจะไปทำอาหารกันนิดหน่อยร้านนี้เขามีทั้งอาหารเวียดนามอาหารจีนแล้วก็ Fish and Chip ด้วยนะคะเราสั่ง Fish and Chip มา1นะคะ Fish เป็น 11.5 Chips 5แล้วก็เฝอไก่19รวมเป็น 35.5 ร้านเขาเหมือนจะเน้น Take away นะคะแต่ก็ยังพอมีที่ให้เรานั่งทานได้เฝออันนี้น้ำซุปนัวดีใช้ได้แต่ว่าโปรตีนอาจจะน้อยหน่อยส่วน Fish and Chip ชิ้นใหญ่สะใจค่ะอิ่มแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเราก็ซื้อพวกไข่แล้วก็ผักที่มันเก็บได้นานหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปไว้ทำอาหารอีกสัก1-2 วันตอนบ่ายเราก็มุ่งหน้ากันต่อนะคะไปยังจุดหมายปลายทางของคืนนี้ก็คือฟิลิปไอแลนด์แต่ว่าดูเวลาแล้วเรายังมีเวลาค่ะเดี๋ยวเราจะผ่านที่พักของเราคืนนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะถึงฟิลิปไอแลนด์เราจะขอแวะพักเช็คอินในที่พักกันก่อนนิดนึงที่นี่เมืองซานริโมนะคะเป็นจุดแวะพักที่เหมาะสมเลยนะสำหรับคนที่กลับจากฟิลิปไอแลนด์เราไม่อยากขับรถยาวๆกลับไปที่เมลเบิร์นอะไรเงี้ยเราก็มานอนพักที่นี่ได้อันนี้เป็นห้องทวินกว้างอยู่นะคะโอ้3 เตียงเลยนะจริงๆแล้วนอนได้3 คนเลยมีที่กว้างที่นั่งทานอาหารห้องกว้างที่ออสเตรเลียเนี่ยที่พักเขากว้างขวางดีมากเลยนะคะแล้วส่วนมากจะมี facility ที่แบบช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือว่าคนที่เป็น disable ด้วยแต่ไม่รู้ทำไมที่นี่เย็นมากเลยค่ะไม่รู้เพราะว่าเขาเป็นอิฐหรือเปล่าเราก็เข้ามาเปิดฮีเตอร์รอไว้ก่อนเลยคืนนี้จะได้ไม่หนาวมากนะแล้วตอนบ่ายเราก็มีเวลาพักชิมครัวซองจากลูนแล้วค่ะนับว่าเป็นครัวซองที่ดีค่ะไม่แพ้ที่ฝรั่งเศสเลยเดี๋ยวก่อนจะไปดูเพนกวินเรามีเวลาเราแวะไปดูจุดชมวิวก่อนนะคะที่ชื่อเดอะน็อบบี้จากที่พักของเราขับไปถึงจุดที่จะชมเพนกวินพาเลทก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะส่วนจากเพนกวินพาเลทไปเดอะน็อบบี้ก็ประมาณสัก10 นาทีเราก็ขับเลยแวะไปดูเดอะน็อบบี้กันก่อนโอ้ยนกเต็มเลยอุ้ยมีลูกด้วย In 300 meters, slide left. เอาภาพน้องไปถาม ChatGPT มาค่ะได้ความว่าเขาคือ Cape Barren Goose เขาเป็นห่านนะคะแล้วก็พบได้เฉพาะในออสเตรเลียเท่านั้นเป็นห่านที่สามารถดื่มน้ำกร่อยน้ำเค็มได้ด้วยแล้วตรงเดอะน็อบบี้นี่มีน้องเขาเยอะมากๆแล้วเป็นช่วงที่เขากำลังมีลูกเล็กน่ารักมากเลยค่ะ The
The Nobby เนี่ยไม่ได้มีดีแค่วิวทะเลสวยๆนะคะที่นี่เขาเป็นพื้นที่สำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ของฟิลิปไอแลนด์ด้วยเขาเป็นแหล่งที่อยู่ของทั้งออสเตรเลียนเฟอร์ซิลแล้วก็ลิตเติ้ลเพนกวินด้วยแต่มีน้องอยู่คนหนึ่งที่เขาขึ้นป้ายเอาไว้ซึ่งเราไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ค่ะน้องคือ Copperhead Snake นะคะเป็นงูพิษร้ายแรงทีเดียวก็วันนี้เราคงไม่ได้เจอกันนะคะตอนที่เราไป The Nobbies เนี่ยเรายังไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนค่ะจริงๆแล้วเวลาเราเดินบอร์ดวอล์กเดินทางเดินไม้เนี่ยไปจนสุดทางเนี่ยเราจะไปใกล้กับโขดหินที่เรามองเห็นไกลๆตรงนี้นะคะซึ่งมีชื่อว่า Seal Rock เป็นบ้านของออสเตรเลียนเฟอร์ซิลกว่า 20,000 ตัวโคโลนีใหญ่ที่สุดในประเทศออสเตรเลียเลยค่ะได้เวลาเราก็ขับย้อนกลับมาที่เพนกวินเซ็นเตอร์นะคะเพื่อนๆควรจะเผื่อเวลามาถึงก่อนพระอาทิตย์ตกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะจะได้จอดรถเข้าห้องน้ำเตรียมตัวไปเลือกที่นั่งอะไรก่อนที่จะได้ชมเพนกวินพาเรดที่จอดรถของที่นี่กว้างใหญ่มากนะคะพอมีคนมาเยอะมากทั้งทัวร์ทั้งขับมาเองส่วนตัวครอบครัวนี่ขนาดวันธรรมดานะเรายังไปจอดที่แถว8เนี่ยอย่าลืมจำเลขที่จอดรถไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวกลางคืนกลับมาจะหากันไม่เจอบัตรเข้าชมที่นี่เนี่ยมีหลายราคามากเลยนะคะเราเลือกแบบที่ถูกที่สุดก็คือ General Viewing เราซื้อผ่านแอป Get Your Guide ค่ะราคาจะถูกกว่ามาซื้อที่นี่หน่อยนึงวันนี้ประมาณ 5:50 โอเควันนี้น่าจะมาประมาณเกือบ6 โมงเมื่อวานมา6 โมง 2 นาทีน้อง Little Penguin เขาจะมาถึงหลังพระอาทิตย์ตกนิดหน่อยนะคะจัมเปอร์เนี้ยเขาแบบมีไว้โปรเทคมันนะเพราะว่าช่วงที่ทะเลมีออยล์มีน้ำมันปนเปื้อนมาเขาต้องเอาเสื้อให้มันใส่ป้องกันขนมันจากออยล์เขาบอกฟิลิปไอแลนด์นี่มีนกเพนกวินอยู่ประมาณ 30,000 กว่าตัวเลยเป็นเมกาโคโลนีของลิตเติ้ลเพนกวินที่นี่เป็นแหล่งที่มี Little Penguin แทบจะเรียกว่าเยอะที่สุดในออสเตรเลียเลยนะคะเขาก็เลยดูแลน้องอย่างดีมากๆแต่ว่าน้องก็ยังตอนนี้กลับมาเนี่ยเราได้อ่านข่าวก็คือกำลังมีหวัดนกระบาดทำให้ Little Penguin เนี่ยเสียชีวิตไปจำนวนมากพอสมควรตอนนี้เขากำลังเริ่มทำแคมเปญที่จะฉีดวัคซีนให้กับน้องแล้วค่ะพวกเราก็ช่วยส่งกำลังใจให้น้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้องกันด้วยนะคะมีอยู่ที่ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ตัวสูงประมาณ1 ฟุตเท่านั้นนะคะแล้วก็น้ำหนักก็ประมาณแค่1 กิโลเท่านั้นเองแต่ว่ายน้ำวันหนึ่งหลาย10 กิโล Little Penguin เนี่ยเป็นเพนกวินพันธุ์ที่เล็กที่สุดในโลกนะคะที่บอกว่าตัวสูงประมาณแค่ฟุตหนึ่งน้ำหนักก็ประมาณแค่1 กิโลกรัมเท่านั้นเขามีอีกชื่อหนึ่งว่า Blue Penguin เพราะว่าเขาเนี่ยมีขนสีน้ำเงินอมเทาค่ะที่ขนของเขาเป็นสีเนี้ยช่วยในการพรางตัวนะคะเวลาผู้ล่าเขามองจากบนฟ้าด้านบนเห็นสีเข้มๆก็นึกว่าเป็นทะเลเวลาผู้ล่ามองจากด้านล่างเห็นสีขาวๆก็นึกว่าเป็นท้องฟ้าเวลาเขาอยู่ในน้ำเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาปลอดภัยนะคะสำหรับน้องนกเพนกวินเนี่ยก่อนที่จะออกไปนั่งจับจองที่ดูน้องเนี่ยอย่าลืมเข้าห้องน้ำแล้วก็แต่งตัวให้อบอุ่นก่อนนะคะเพราะว่าข้างนอกบางทีถ้าลมแรงเนี่ยเราจะหนาวมากและถ้าใครกลัวเสียเงินเยอะนะคะให้รีบเดินออกไปนะอย่ามาเผลอจ้องตาน้องเขาเชียวเย้กลับบ้านด้วยกันนะ กลับบ้านด้วยกันนะจ๊ะผ่านประตูออกมาแล้วก็ไปเดินหา General Viewing Platform นะคะ General Viewing ทางซ้ายเราไปทางของถูกอันนี้เป็นทางขวาเป็นของแพงนะคะเดี๋ยวไปผิดทางระหว่างทางเดินที่เราเดินไปเนี่ยค่ะตอนแรกเราไม่รู้หรอกนะว่าพวกเนินเขียวๆเนินหญ้าทั้งหลายเนี่ยมันมีรูมีบ้านของนกเพนกวินซ่อนอยู่เพื่อนๆลองแอบสังเกตดูก็ได้นะคะมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตามเนินหญ้านั่นคือบ้านของเขาทั้งหมดเลยนะชายหาดที่เราจะมานั่งรอดูเพนกวินพาเรดแห่งนี้นะคะชื่อว่า Summerland Beach ทะเลที่ด้านหน้านี้เป็นส่วนของช่องแคบที่ชื่อว่าช่องแคบแบสค่ะเป็นน่านน้ำกั้นระหว่างรัฐวิกตอเรียที่เรานั่งอยู่เนาะกับแทสมาเนียซึ่งเดี๋ยวเราจะบินไปในอีก 2-3 วันมารอดูเพนกวินกันนะคะเดี๋ยวตอนที่เขาพระอาทิตย์ตกดินแล้วเขาจะไม่ให้เราถ่ายแล้วทั้งมือถือทั้งกล้องอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกที
เขามี QR code มาเดินแจกให้เราสามารถสแกนเอารูปฟุตเทจและภาพนิ่งจากเขาไปถ้าไปลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อปกป้องน้อง Little Penguin ใครที่มาดูน้องก็ปฏิบัติตามกฎกันนะคะ เพราะว่าแสงไฟจากมือถือเพียงเล็กน้อยหรือว่าแสงแฟลชเนี่ยจะทำให้เขาตกใจได้ พวกเราก็นั่งดูเงียบๆปล่อยให้เขาเดินกลับบ้านกันตามธรรมชาติดีกว่าเรานำฟุตเทจที่ทางเพจเขาให้เราโหลดมาลงโซเชียลได้เนี่ยเอามาให้ดูกันนะคะของจริงเนี่ยน้องก็ตัวเล็กกว่าที่คิดมากเลยแล้วก็ขี้ตกใจมากๆจริงๆมีอะไรนิดๆหน่อยๆเขาวิ่งกลับลงทะเลกว่าเขาจะรวมตัวกันได้สัก 4-5 ตัวแล้วเดินกลับบ้านเนี่ยคนดูก็ลุ้นกันจนเหนื่อยเลยนะนอกจากนั่งมองเขาจากอัศจรรย์นะคะเราจะเห็นเขาไกลมากเลยแต่ว่าถ้าเราเดินไปตรงบอร์ดวอล์กอะค่ะที่ทางเดินกลับอะเขาจะมายืนอยู่หน้ารังตัวเองนะบางทีก็มารอคู่ของตัวเองตรงเนี้ยน่ารักมากเพื่อนๆอย่าพลาดนะมารอดูเขากันพอดูตรงหาดเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมตอนเดินกลับตรงบอร์ดวอล์กเนี่ยก็จะมีเพนกวินเนี่ยเดินเข้ามากลับเข้ารังใกล้มากเลยเนาะมาดูตรงนี้จะเห็นแบบใกล้ๆชัดๆได้เลยตรงทางเดินที่เขาทำให้เราเดินไปเดินมาเนี่ยแหละมันก็จะมีรังของเพนกวินเนี่ยแทรกอยู่ตามพื้นดินตอนขามาเราไม่ได้สังเกตไม่ได้ถ่ายเอาไว้เดี๋ยวฟังเสียงเพนกวินกันส่งน้องกลับเข้าบ้านเสร็จแล้วก็ตาเรากลับบ้างค่ะแต่ก่อนจะกลับยังมาเจอสัตว์พิเศษอีก1ตัววอลลาบี้ Oh your general waste not the recycle one เอาภาพไปถาม ChatGPT เขาบอกว่านี่คือ Brush-tail Possum นะคะเป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกันนะแต่ว่าเขาไม่ใช่วอลลาบี้นะคะขับกลับเข้าที่พักที่ซานเรโมระหว่างก่อนจะถึงที่พักเนี่ยมีร้านอาหารไทยค่ะก็เลยมาแวะซื้ออาหารเย็นกันหน่อยข้าวผัดกะเพราหมู24แล้วก็ข้าวผัดต้มยำ21เดี๋ยวเทคเอาเวย์ไปกินที่ห้องค่ะเข้ามาร้านอาหารไทยแต่ว่ายังไม่เจอคนไทยเลยสักคนนะคะข้าวที่ได้ก็รู้สึกว่าไม่เหมือนข้าวผัดต้มยำดูยังไงก็เป็นเหมือนข้าวผัดธรรมดาแต่ถือว่าอร่อยอยู่ค่ะจบไปแล้วกับวันที่2ของเราในออสเตรเลียนะคะเป็นวันที่ได้เจอสิงสารสัตว์เยอะมากๆเลยเนาะสำหรับตอนหน้าเราจะพาคุณไปยังเส้นทางที่เรียกว่าโรดทริปสวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนั่นก็คือ The Great Ocean Road นะคะเราจะขับกันจากเมืองซานเรโมนะคะที่เรานอนคืนนี้ข้ามกลับไปยังฝั่งตะวันตกต่อเมลเบิร์นแล้วก็ไปขับกันยาวๆนะคะไปอยู่ใน Great Ocean Road กัน2วัน1คืนแล้วตามมาชมนะเพราะว่าเราว่า The Great Ocean Road มันยิ่งใหญ่สมกับชื่อเขาจริงๆเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณที่ตามมาชมกันจนจบเลยนะคะสำหรับตอนที่2นี้แล้วก็อย่าลืมถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่อง JP on the go อย่าลืมกดลิงก์ซื้อของผ่านลิงก์ที่เราขึ้นไว้ให้จะไป Shopee Lazada ไปซื้ออะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆอยากได้ขอบคุณเพื่อนๆไว้ตรงนี้ล่วงหน้าเลยนะคะแต่ว่าใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจก็พอแล้วตอนหน้ากลับมาเจอกันอีกนะคะกับ JP on the go สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ